ช็อกทั้งอาเซียนวินกรุ๊ปถอนตัวรถไฟความเร็วสูงเวียดนามถอยเพื่อลุกหรือสัญญาณวิกฤตช็อกทั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมายักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งแห่งเวียดนามอย่างวินกรุ๊ปของมหาเศรษฐีฟาร์มเยสเวืองได้ประกาศการตัดสินใจที่เขย่าขวัญนักลงทุนทั่วโลกนั่นคือการถอนตัวจากโปรเจกต์ในฝันรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ของเวียดนามซึ่งมีมูลค่ามหาศาลกว่า 2 ล้านล้านบาท คราวนี้ไม่ได้แค่ทำให้คนเวียดนามอึ้งแต่มันทำให้ตลาดหุ้นฮานอยแทบหยุดหายใจหุ้นในเครือวินกรุ๊ปทั้ง3ตัวร่วงกราวลูดจนติดปอทันทีนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเป็นการวางหมากที่เหนือชั้นกันแน่คำถามแรกคือทำไมทั้งที่วินกรุ๊ปเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งตั้งบริษัทวินสปีดทั้งเพิ่มทุนจดทะเบียนไปถึง40 ล้านบาทแถมยังไปดีลกับยักษ์ใหญ่อย่างซีเมนต์ เพื่อเอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกมาใช้ แต่สุดท้ายกลับเทโปรเจกต์นี้ทิ้ง เหตุผลที่วินกรุ๊ปแจ้งต่อรัฐบาลนั้นสั้นแต่ทรงพลังครับ นั่นคือการโฟกัสในมือของมหาเศรษฐีเวียดนามตอนนี้ไม่ได้มีแค่รถไฟครับ แต่เขากำลังสร้างอาณาจักรใหม่ที่โลกต้องตะลึง อย่างโอลิมปิกสปอร์ตซิตี้ที่ฮานอย พื้นที่ 62,000 ไร่ มูลค่าเกือบ 1,200 ล้านบาท ที่นั่นจะมีสนามกีฬาตรงดง ที่จุคนได้ถึง 135,000 ที่นั่ง ใช่ครับ มันจะกลายเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยังมีโปรเจกต์พลังงานและอุตสาหกรรม ทั้งโรงเหล็กยักษ์วินเมทัล2โรงไฟฟ้า LNG และเมืองชายฝั่งเกินเซอร์อีกด้วยวินกรุ๊ปรู้ตัวดีครับว่าการแบกอภิมหาโปรเจกต์รถไฟความเร็วสูงมูลค่า 2 ล้านล้านบาทไปพร้อมกับการสร้างเมืองโอลิมปิกมันคือความเสี่ยงที่จะทำให้พังทั้งระบบลองนึกภาพดูครับโครงการรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้นี้มีมูลค่า 2 ล้านล้านบาทถ้าวินกรุ๊ปฝืนเดินหน้าต่อทรัพยากรทั้งหมดทั้งเงินทุนและหัวกะทิของบริษัทจะถูกดึงไปกระจุกอยู่ที่นี่ที่เดียวจนอาจเกิดสภาวะทรัพยากรกระจัดกระจายซึ่งเป็นจุดตายของบริษัทระดับโลกที่สำคัญแผนการเงินเดิมที่เคยเสนอไว้คือกู้รัฐ 80% ดอกเบี้ย 0% นาน 35 ปีซึ่งถูกมองว่าเสี่ยงเกินไปต่อเสถียรภาพของประเทศและการถอนตัวตอนนี้จึงถูกมองว่าเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ต่อผู้ถือหุ้นแต่ต่อรัฐบาลเวียดนามด้วยนี่ไม่ใช่การถอยหลังเพราะสู้ไม่ไหวแต่มันคือการปรับมากเพื่อปกป้องฐานที่มั่นและทำโครงการที่ได้รับปากรัฐบาลไว้ให้แล้วเสร็จลุล่วง 100%แล้วความฝันรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามจะจบลงไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะยังมีกลุ่มทุนอย่างทาโก้และยักษ์ใหญ่เหล็กอย่างผาฟัดที่รอเสียบอยู่งานนี้รัฐบาลเวียดนามยังมีทางเลือกอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันบ้างว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่บริษัทวินกรุ๊ปถอนตัวจากโครงการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือใต้ของเวียดนามความคิดเห็นแรกกล่าวว่ากลับมาหลอกลวงนักลงทุนในตลาดหุ้นอีกแล้วสินะเมื่อวันก่อนบอกว่าได้เซ็นสัญญากับบริษัทซีเมนต์แล้วสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงวันนี้กลับบอกว่าไม่ทำแล้วหุ้นของบริษัทวินกรุ๊ปเพิ่งขึ้นแล้วก็ร่วงลงอีกน่าสงสารคนที่อยู่บนดอยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพวกเศรษฐีที่ซื้อหุ้นของวินกรุ๊ปและตอนนี้ก็ขาดทุนสมควรแล้วสำหรับความโลภของพวกเขาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าระบบการเมืองมุ่งไปที่การเจรจาลับและความสัมพันธ์ใกล้ชิดหลังการประชุมสภาเมื่อวันที่ 15 บริษัทวินกรุ๊ปก็ถอนตัวออกไปความเห็นต่อมากล่าวว่าด้วยสติปัญญาเฉียบแหลมของเลขาธิการใหญ่โตลำโครงการทุกโครงการจะสำเร็จลุล่วงตามแผนโดยไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมื่อผู้ลงทุนไม่สามารถรักษาอำนาจในการตัดสินใจได้การลงทุนธุรกิจนั้นก็จะลดลงความเห็นต่อมากล่าวว่าช่างเน่าเฟะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่มันเรื่องตลกทางการเมืองชัดๆความเห็นต่อมากล่าวว่าวินกรุ๊ปขาดศักยภาพในการดำเนินการโครงการนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าบริษัทใดก็ตามที่ดีกว่าวินกรุ๊ปควรรับโครงการนี้ไปเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่วินกรุ๊ปปฏิเสธเพราะการเอาไข่ทั้งหมดไปไว้ในตะกร้าใบเดียวจะนำไปสู่ความล้มเหลวและสูญเสียความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าวินกรุ๊ปถอนตัวจากการเป็นผู้ลงทุนหลักเพียงรายเดียวแต่จะยังคงเข้าร่วมการลงทุนในส่วนอื่น
เช่นการจัดหารางรถไฟระบบอนุสัญญาณระบบไฟฟ้าเป็นต้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าวินกรุ๊ปคงคำนวณแล้วว่าการก่อสร้างคงใช้เวลานานหลายสิบปีสู้เอาเงินไปลงทุนด้านอื่นที่ได้ผลตอบแทนเร็วกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าโครงการของวินกรุ๊ปนั้นดีมากเลยและมีความคืบหน้าน่าเสียดายที่พวกเขาถอนตัวความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพวกเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสร้างมันหรอกความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเพราะวินกรุ๊ปทำหลายโครงการพร้อมกันทำให้เกิดแรงกดดันของการเงินความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพวกเขาปั่นราคาหุ้นแล้วก็ขายมันออกไปความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าพวกเขาไม่ได้เงินกู้ดอกเบี้ย 0% พวกเขาก็จะยอมแพ้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้ามันทำยากเกินไปก็ถอนตัวเถอะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการสร้างสนามฟุตบอลเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการสร้างทางรถไฟการถอนตัวถูกต้องแล้วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขาดเงินทุนค่าก่อสร้างแพงไม่มีกำไรนี่แหละเป็นเหตุผลความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเยอรมนีขาดประสบการณ์ในการก่อสร้างในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาส่วนเวียดนามขาดประสบการณ์ด้านรถไฟการร่วมมือจึงเป็นไปได้ยากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโครงการนี้สร้างแล้วอาจไม่คุ้มไปทำโครงการอื่นที่ได้กำไรดีกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าวินกรุ๊ปมีศักยภาพในการสร้างรถไฟความเร็วสูงสายนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพวกเขาแค่ถอนตัวจากการเป็นผู้รับเหมาหลักเปลี่ยนไปเป็นผู้รับเหมาช่วงแทนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมื่อบริษัทชั้นนำถอนตัวไปจึงไม่มีบริษัทเอกชนอื่นที่มีศักยภาพที่จะทำโครงการนี้แล้วความคิดเห็นนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับโดยกล่าวว่าอะไรที่ได้เงินเร็วและง่ายนั่นแหละนักธุรกิจเขาถึงจะทำครับจากการถอนตัวของวินกรุ๊ปในครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่าในโลกธุรกิจการรู้จักปฏิเสธโอกาสที่ยิ่งใหญ่เกินตัวคือความกล้าหาญอย่างหนึ่งและการรักษาคำมั่นสัญญาในมือสำคัญกว่าการวิ่งไล่จับความฝันที่อาจทำให้เราล้มละลายแล้วเพื่อนๆคิดว่าการที่วินกรุ๊ปถอยออกมาครั้งนี้เป็นเรื่องที่ฉลาดหรือเป็นการทิ้งโอกาสประวัติศาสตร์ไปอย่างน่าเสียดายคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Road Fan ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ